ก็ขอสวัสดีกันทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับช่อง Project Family นะวันนี้จะมาโชว์งัดหัวตึงๆนะครับมาดูกันเลย Let's go baby มันต้องดูนะว่ามันเป็นจังใสชีโซนฟีสตอยฮะฟีสตอยเลยรอบหน้าอาจจะมีหนึ่งกับน้องชายไม่รู้ผมจะเป็นชายว่างมันจะเกินฟุยมุยมันหัวคมๆเลยครับคือผมงันหัวไม่จริงด้วยมาดูมาน้ำงั้นเห็นด้วยไม่โดนไปดูกันโอ้ยแรกก็โดนเสียมันหึ่งฮะเสียมันหึ่งฮะโอ้โหโดนเต็มเลยนี่ก็ให้ดูแต่ว่างันไม่เป็นงันเป็นนัดไม่เป็นนะดูนะว่าเป็นงันยังไง3 2 1โอ้ผิดเอ้าแล้วไม่ใช่ได้ไงวะเขาก็ดูดิคือว่านะแต่ดูเหมือนเขาก็โดนใครไม่โดนเหรอเอ้าตายผมตายแล้วที่จะโดนยังไม่เป็นตอนนี้1กับน้องชายผมให้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ1กับน้องชายผมให้ดูต้องดูมีน้องชายผมหัวครับอัดตัวฮะหัวอัดตัวอย่างเดียวไม่ได้เลยโดนชายที่ว่าตกกระบาลเลยอะไรเติมครับผมไม่ได้หนีกับผมนะคุณไม่ได้หนีกับผมได้ไงคุณไม่ได้หนีคุณไม่ได้ก็เฟรลี่โอ้เตยยังวะโอ้ยตายเลยงาโม้เยอะเลย
ก็แตกต่อคอเองโอ้แตกแต่ผมก็หัวแตกต่อนิดเดียวฮะนัดเดียวเลยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยโอ้ my god โอ้ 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 my god my god โอ้อ้าววัดแตกนั้นดูเลยเขาหนึ่งตีปอดดังกินโดนแผลเลยไม่ทำอะไรเลยโดนเป็นได้นะเป็นรีบกดแล้วนะได้นะมันโดนอีกแล้วมันฆ่าหนูมันจะฆ่ามันฆ่าหนูฆ่าทำไมมันฆ่าหนูมันจะจัดการมันฆ่าหนูมันจัดการหนูมันจะฆ่าหนูแม่มันจะฆ่าหนูมันจะฆ่าหนูนี่ฆ่าหนูไปเลยมันจะฆ่าหนูมันจะฆ่าหนูแต่ตายแน่ไม่ยอดแน่ฮ่าแล้วแม่หนูเอาคืนมันได้หรือนะวิ่งสวัสดีครับว่านะคะบานยัสแล้วไม่มีใครโอ้ยมันเดินเขาเล่นงานมันจะลงไปข้ามมันจะคงลงไปข้ามมันแค่นี้มันแค่นี้นะมันแค่นี้นะเอาดิแค่นี้อาจจะว่าแม่งเลยขอรู้ว่าไอ้หาแล้วโอ้โหโดนเต็มเลยว้ายอย่าเลยสัตว์ประหลาดแม่หนูเจอแม่ช่วยด้วยหนูเจอสัตว์ประหลาดที่นี่น่ากลัวมาก
ฆ่าเพื่อนผมได้แล้วแล้วผมก็ตายไปแล้วตายแล้วมันแค่หนีแม่มันแค่หนีจะต้องไปจัดการมันเดี๋ยวนี้กิตเต้นี่งอมงอมเนี่ยใครคนอื่นงอมงอมนี่มันคือบ้านี่มันคือบ้านี่คือบ้านี่คือบ้าผู้หญิงขาวคงสวยมาจากไซนี่ไหมมันจะแค่มันจังอยู่ไม่โดนพอเราไหวไหมนี่ที่เจ้าของเราเนี่ยไม่อยากจะแต่งดูดูเดินเลยดูเดินลำเจอดูขึ้นลำเจอนี่นะดูเดินลำเจอดูเดินลำเจอนี่เดินลำเจอนะนี่เดินลำเจอนะข้าเธอจะขี่ที่ข้าเธอที่จะขี่ยิ่งนั่นเลยบินไปดิไปโดนมันยิงหัวแตกเลยหัวแตกเลยวัดไปจ้าดูโดนหัวมันแตกดูโดนดูกลัวนี่ไงเอาแดดเดือดเลยแดดเดือดแต่มันไม่แก่ปอเปล่าแดงเผือกมันไม่แก่ใช่ไหมได้นี่ไม่แก่มันจะตายคุณจะทำอะไรโอ้โหอย่างนี้กินไม่ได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 ้กินก็ได้มันตามมันไม่ตามมาโอเคมันก็ไม่งอมันก็ได้นี่มันจะปิดจะเป็นมันได้เลยเย้เราไม่เสียศักดิ์ศรีแล้วหล่นไม่โดนกินว้ายไม่เต็มเลยว้าวจุดหาลูกจุดหาโอ้โหจะไปเป็นหมอไหนลงโอ้ไปสับดีกว่าวนเดียวเป็นราชาฟีไฟกันหัวไปแล้วจากนั้นก็หายตัวสิมาบอยเลยหายตัวเลยโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับวันนี้ด้านหัวตึงๆก็ขออภัยด้วยนะครับที่ผมตายแต่ว่างั้นก็ได้อยู่ครับโอเคแค่นี้แหละครับบ๊ายบายจุ๊บบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ